เมื่อช่วงเย็นวันนี้ค่ะที่โรงสีฮับโพฮินค่ะก็ได้มีการจัดงานแถลงข่าวนะคะเกี่ยวกับกิจกรรมเทศกาลเดือนมีนารักสงขลาซิงโกล่ารำลึกขึ้นค่ะโดยงานนี้ค่ะจัดขึ้นที่โรงสีแดงฮับโพฮินบนถนนนครนอกตำบลบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาโดยรับเกียรติจากนายถาวรเสนเนียมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมพร้อมผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2ชมรมภริยาทหารเรือทัพเรือภาคที่ 2ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลานายกภาคีคนรักเมืองสงขลาสมาคมและเจ้าของโรงสีแดงค่ะแกนนำการท่องเที่ยวชุมชนตำบลหัวเขาร่วมการเปิดการแถลงข่าวเตรียมจัดกิจกรรมซิงโกล่าเล็กสวิมขึ้นว่ายน้ำข้ามทะเลสาบสงขลาสำหรับกิจกรรมดังกล่าวนะคะเป็นการจัดกิจกรรมว่ายน้ำข้ามทะเลสาบสงขลาจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 2เพื่อเชิญชวนให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมรณรงค์ลดเลิกทิ้งขยะลงในทะเลและอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตใต้ทะเลรักษาระบบนิเวศทางทะเลปลูกจิตสำนึกค่ะให้รักท้องทะเลสาบสงขลาและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทางลุ่มน้ำทะเลสาบหนึ่งเดียวในประเทศไทยและขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดสงขลาสู่เมืองมรดกโลกซึ่งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดสงขลาโดยมอบรายได้หลักให้กับกลุ่มการท่องเที่ยวชุมชนตำบลหัวเขาเพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดเส้นทางการท่องเที่ยวสร้างรายได้และอาชีพให้กับคนในชุมชนกิจกรรมว่ายน้ำข้ามทะเลสาบสงขลาครั้งนี้นะคะจัดขึ้นในวันที่15 มีนาคมนี้ค่ะซึ่งเป็นวันอาทิตย์นะคะโดยเส้นทางในการว่ายน้ำก็จะเริ่มจากฝั่งบริเวณโรงสีแดงฮับโพฮินฝั่งอำเภอเมืองสงขลาไปยังบริเวณบ่อเก๋งตำบลหัวเขาฝั่งอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลารวมระยะทางที่ใช้ในการว่ายน้ำประมาณ 1.7 กิโลเมตรพร้อมกันนี้นะคะก็จะมีทีมไลฟ์การ์ดจากหลายภาคส่วนนะคะช่วยกันดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดตลอดเส้นทางด้วย